บุกสวรรค์เพื่อตามง้อเมียสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับมหาภารตะในตอนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงเมื่อนางสกุลตลาทำแหวนสำคัญหายไปคำสาปของฤาษีจะถูกลบล้างได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับกับมหาภารตะตอนที่2สกุลตลาถูกลืมครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดีก็ฝากกดติดตามเอาไว้หน่อยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมหลังจากที่นางสกุลตลาโดนสาปโดยไม่รู้ตัวนางก็เฝ้ารอคนรักต่อไปโดยที่ไม่รู้อะไรเลยจนกระทั่งฤาษีกัณวะกลับมายังสำนักอาสมแล้วก็ยังไม่มีวี่แววของขบวนท้าวทุสยันที่จะกลับมาสู่ขอนางสกุลตลาจึงเอาแต่ร้องไห้คิดว่าท้าวทุสยันเนี่ยคงลืมเธอไปแล้วเธอไม่ยอมกินไม่ยอมนอนร่างกายก็เริ่มทรุดโทรมพระฤาษีกัณวะก็รู้สึกเป็นห่วงลูกสาวอย่างมากท่านจึงเข้าไปตักเตือนให้นางสกุลตลารู้จักความรักยิ่งขึ้นว่าถ้าหากรู้จักรักคนอื่นแล้วก็ขอให้รักตัวเองด้วยอย่าให้ร่างกายต้องมาเจ็บไข้เพราะความรักที่เกินพอดีนางสกุลตลาที่ได้ยินดังนั้นก็ถึงกับร้องไห้เมื่อเริ่มคิดตามคำสอนของพระฤาษีผู้เป็นพ่อคำสอนนี้เองล่ะครับก็ทำให้ความเข้มแข็งของนางกลับคืนมานางสกุลตลาเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้งไม่อดข้าวอดน้ำเหมือนก่อนหน้านี้ไม่นานครับนางสกุลตลาก็กลับมาสดใสอีกครั้งแม้ในใจลึกๆจะยังเฝ้ารอให้ท้าวทุสยันกลับมาหาเหมือนเคยจนกระทั่งเวลาผ่านไปอีก2 เดือนนางสกุลตลาก็เริ่มมีอาการผิดปกติครับอยากจะกินของเปรี้ยวคลื่นไส้อาเจียนเหมือนกับคนแพ้ท้องเพราะว่านางสกุลตลานั้นนะครับทุกคนได้ตั้งครรภ์ลูกของท้าวทุสยันแล้วนั่นเอง2 พี่เลี้ยงนางอนุสูยาและนางปิยวาทก็รู้สึกสงสารนางสกุลตลามากไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับก็เลยตัดสินใจไปแจ้งเรื่องคำสาปของฤาษีธุรวาทให้พระฤาษีกัณวะและนางโคตมีได้รับรู้ทั้ง2จึงปรึกษากันและตัดสินใจว่าจะพานางสกุลตลาเดินทางไปยังนครหัสตินาปุระเพื่อให้ท้าวทุสยันที่ต้องคำสาปอยู่ได้เห็นแหวนทองของเขาและกลับมาจดจำเรื่องของนางสกุลตลาได้อีกครั้งโดยการเดินทางในครั้งนี้นะครับพระฤาษีกัณวะได้ส่งพราหมณ์ลูกศิษย์2 คนให้ติดตามไปดูแลด้วยการเดินทางเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากจนกระทั่งนางโคตมีนางสกุลตลา2 พี่เลี้ยงและก็2 พราหมณ์เดินทางมาถึงเทวสถานกลางป่าแห่งหนึ่งพวกเขาจึงหยุดพักผ่อนที่เทวสถานแห่งนั้นจนเมื่อตะวันลับขอบฟ้าค่ำคืนนั้นแหละครับนางสกุลตลาก็ได้ลงไปอาบน้ำชำระล้างร่างกายที่ริมฝั่งแม่น้ำให้หายเหนื่อยทว่าเธอกลับไม่ทันระวังตัวขณะที่เธอกำลังถูเนื้อถูตัวอยู่นั่นเองแหวนทองของท้าวทุสยันก็ดันหลุดออกจากนิ้วของเธอและจมลงสู่ก้นแม่น้ำไปอย่างรวดเร็วและทันใดนั้นแหละครับก็มีปลาเทโพตัวหนึ่งว่ายมางับเอาแหวนเข้าปากแล้วกลืนลงท้องเพราะคิดว่าเป็นอาหารไปอีกฝ่ายนางสกุลตลาที่กำลังอาบน้ำอย่างสบายใจก็ไม่ได้รู้เลยว่าเธอได้ทำของสำคัญหายไปแล้วซึ่งในค่ำคืนเดียวกันนั่นเองนะครับท้าวทุสยันที่กำลังนอนหลับอยู่ก็ได้ฝันไปว่าตนเองกำลังจมอยู่ใต้น้ำอันมืดมิดก่อนจะมีดวงแก้วมณีลอยลงมาที่มือของเขาพร้อมกับเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าอยู่ใต้น้ำอย่างสวยงามแล้วไม่นานก็มีปลาเทโพคาบเอาดอกบัวงามมาให้แต่จู่ๆเนี่ยเจ้าปลาเทโพก็ดันกลืนดอกบัวเข้าไปแทนซะอย่างนั้นท้าวทุสยันเนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความงุนงงสงสัยจนกระทั่งรุ่งเช้าวันต่อมาเขาก็รีบนำเอาเรื่องความฝันนี้ไปปรึกษากับปุโรหิตและได้รับคำทำนายฝันว่าผู้มีบุญญาธิการใหญ่หลวงกำลังจะลงมาเกิดเป็นลูกของท้าวทุสยันแต่ก็จะมีเหตุให้ต้องพลัดพรากจากกันก่อนที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งท้าวทุสยันได้ยินดังนั้นก็รู้สึกดีใจมากๆและก็คิดว่าลูกชายของเขาคงจะเกิดจากนางสนมในวังสักคนหนึ่งแน่ๆและภายในวันเดียวกันนี้เองล่ะครับทุกคนนางสกุลตลาและนางโคตมีก็ได้เดินทางมาถึงนครหัสตินาปุระพอดีพ
พวกเขาได้มาขอเข้าเฝ้าท้าวทุสยันในทันทีที่มาถึงและก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสำนักอาสมของพระฤาษีกนวะให้ฟังพร้อมทั้งบอกอีกว่าบัดนี้นางสกุลตลากำลังตั้งครรภ์ลูกของท้าวทุสยันอยู่แต่ด้วยคำสาปของพระฤาษีธุรวาสมันจึงทำให้ความทรงจำเกี่ยวกับนางสกุลตลาไม่หลงเหลืออยู่ในหัวของท้าวทุสยันเลยฝ่ายท้าวทุสยันที่ต้องคำสาปอยู่เนี่ยก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับรีบพูดปฏิเสธออกไปทันทีว่าตนเนี่ยไม่เคยพบสาวสวยอย่างนางสกุลตลามาก่อนเลยสักครั้งแล้วมันจะไปมีลูกด้วยกันได้ยังไงฝ่ายนางสกุลตลาที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาอย่างนักตัดพ้อกับท้าวทุสยันต่างๆนานาว่าเหตุใดพี่ถึงลืมคำสัญญาไปจนหมดสิ้นแบบนี้ก่อนจะชูแหวนทองในมือที่ท้าวทุสยันเคยให้ไว้เป็นหลักฐานขึ้นมาให้ดูแต่นางสกุลตลากลับต้องตกใจครับเพราะแหวนทองในมือของเธอได้หายไปแล้วท้าวทุสยันที่ลืมสิ้นทุกความทรงจำก็เริ่มโมโหมากที่จู่ๆก็มีคนแปลกหน้าเดินเข้ามาอ้างว่าเป็นภรรยาของตนแถมยังกล่าวดูหมิ่นเขาเสียหายต่อหน้าบริวารท้าวทุสยันจึงสั่งขับไล่นางสกุลตลาและผู้ติดตามทั้งหมดให้ออกไปจากวังหลวงทันทีปุโรหิตผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็รู้สึกสงสารนางสกุลตลามากพยายามหว่านล้อมให้ท้าวทุสยันใจเย็นลงก่อนและก็ขอรับอาสาพานางสกุลตลานางโคตมีและก็พราหมณ์ที่ติดตามไปดูแลอยู่ที่บ้านของตนเองต่อไปคณะของนางสกุลตลาจึงได้ไปพักอาศัยอยู่กับปุโรหิตใจดีโดยระหว่างนี้เนี่ยนะครับปุโรหิตก็ได้แต่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เขาจึงตั้งจิตอธิษฐานต่อเทวดาว่าถ้าหากนางสกุลตลาพูดความจริงขอให้มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นก็ได้และแสดงให้เขาเห็นเป็นประจักษ์ต่อสายตาด้วยไม่ทันจะสิ้นคำอธิษฐานของปุโรหิตครับนางฟ้าก็ลอยลงมาจากกลีบเมฆพุ่งตรงลงมาหาเขาและกล่าวว่านางสกุลตลานั้นพูดความจริงทุกอย่างถ้าหากท้าวทุสยันไม่ยอมเชื่อข้าจะนำนางสกุลตลากลับขึ้นสู่สวรรค์ไปซะตั้งแต่ตอนนี้ท่ามกลางสายตาที่กำลังตกตะลึงของปุโรหิตนางโคตมีและคนอื่นๆหลังสิ้นเสียงของนางฟ้าเธอก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับตรงเข้าไปอุ้มเอานางสกุลตลาเหาะขึ้นฟ้าไปทันทีปุโรหิตเนี่ยก็รีบนำเอาเรื่องอัศจรรย์นี้ไปเล่าให้กับท้าวทุสยันฟังและทำให้ท้าวทุสยันเริ่มเชื่อคำที่นางสกุลตลาเล่าให้ฟังเพียงแต่ว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยจึงคิดว่าก็ดีแล้วแหละที่นางสกุลตลาได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์จะได้ไม่ต้องมาทรมานใจอยู่กับคนที่จำเธอไม่ได้ซึ่งหลังจากที่นางฟ้านำนางสกุลตลาลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าไปแล้วเธอก็ได้นำเอานางสกุลตลาไปฝากไว้กับพระกษยปะเทพบิดรและพระนางอธิติเทพมารดรผู้ปกครองแห่งเขาเหมกูฏคีรีให้ช่วยดูแลนางสกุลตลาต่อไปจนกระทั่งนางสกุลตลาอยู่บนสวรรค์ครบ1 ปีนางก็ได้คลอดลูกชายออกมา1 คนแต่ทว่าเวลาบนโลกมนุษย์นั้นนะครับช้ากว่าบนสวรรค์1 ปีบนสวรรค์เนี่ยเท่ากับ2 ปีบนโลกมนุษย์ขณะนั้นในนครหัสสตินาปุระก็มีชายหนุ่มชาวประมงคนหนึ่งชื่อว่านายกุมพินกำลังออกเรือหวานแหหาปลาอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนาปกติเนี่ยนะครับเขาจะหาปลาเก่งมากแต่สำหรับวันนี้เขากลับจับปลาไม่ได้เลยสักตัวเดียวนายกุมพินจึงบ่นพรึมพรำออกมาว่าขอปลาสักตัวกลับบ้านไปให้เมียข้าหน่อยเถอะท่านก่อนจะจัดการหวานแหลงไปอีกรอบในที่สุดครับเขาก็จับได้ปลา1 ตัวจริงๆซึ่งเป็นปลาเทโพที่ตัวใหญ่มากๆนายกุมพินเนี่ยรู้สึกดีใจเป็นที่สุดรีบเอาปลาตัวนั้นกลับไปทำกับข้าวให้เมียกินทันทีแต่ทว่าพอเขาจัดการผ่าท้องควักไส้ปลาตัวนี้ออกมาแล้วนายกุมพินกลับได้พบกับแหวนทองวงหนึ่งกุมพินเนี่ยนะครับก็ได้แต่คิดว่าวันนี้ตัวเองช่างโชคดีสุดๆไปเลยเขารีบจัดการล้างเนื้อล้างตัวแล้วนำเอาแหวนทองวงนั้นไปขายให้กับเศรษฐีในตลาดทันทีซึ่งตอนนั้นเองนะครับก็ได้มีทหารเอกของท้าวทุสยันที่ชื่อว่าวาตยนเดินผ่านมาเห็นแหวนประจำตัวของท้าวทุสยันเข้าพอดีนายทหารวาตยนเนี่ยจดจำแหวนทองของพระราชาได้อย่างแม่นยำเขาจึงให้ทหารเข้าไปจับตัวนายกุมพินมาสอบสวนทันทีเพราะเข้าใจผิดคิดว่านายกุมพินไปขโมยแหวนมา
และถึงแม้ว่านายกุมพินจะอธิบายเรื่องราวทุกอย่างแล้วว่าตนเองเนี่ยไปเจอแหวนทองในท้องปลาแต่นายทหารวาตยนก็ไม่เชื่อรีบนำตัวนายกุมพินไปเข้าเฝ้าท้าวทุสยันเพื่อตรวจสอบหาความจริงต่อไปแต่ทันทีที่ท้าวทุสยันได้เห็นแหวนทองวงนั้นความทรงจำมากมายเกี่ยวกับนางสกุลตลาก็ไหลเข้ามาในหัวของเขาตอนนี้เองล่ะครับท้าวทุสยันรู้สึกเสียใจมากเพราะก่อนหน้านี้เขาได้ทำร้ายจิตใจของนางสกุลตลาอย่างรุนแรงจนเธอต้องหนีขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ท้าวทุสยันกล่าวขอบคุณนายกุมพินพร้อมกับมอบแก้วแหวนเงินทองจำนวนมากเป็นการตอบแทนที่เขาได้นำเอาของสำคัญกลับมาคืนให้หลังจากนั้นท้าวทุสยันก็กล่าวสาบานต่อสวรรค์ว่าแม้จะต้องบุกน้ำลุยไฟหรือจะต้องสู้กับอสูรร้ายมากมายแค่ไหนเขาก็จะยอมทำทุกอย่างเพื่อตามหานางสกุลตลาและพานางกลับมาอยู่ด้วยกันให้สำเร็จซึ่งคำสาบานของท้าวทุสยันนี้เองล่ะครับได้ดังกึกก้องไปจนถึงหูของพระอินทร์พระอินทร์เนี่ยก็เล็งเห็นว่าตอนนี้มันก็ถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วที่จะให้ท้าวทุสยันได้เจอกับนางสกุลตลาแต่พระอินทร์เนี่ยก็ไม่อยากจะให้สามีภรรยาได้เจอกันง่ายๆเพื่อจะพิสูจน์ความรักของทั้งสองพระอินทร์จึงสั่งให้มาตุลีไปเชิญท้าวทุสยันขึ้นมาบนสวรรค์แล้วมอบภารกิจสุดหินให้แก่เขาโดยให้ท้าวทุสยันเนี่ยนะครับไปปราบพญายักษ์กาเนมีเพื่อนของพญายักษ์กาละอัคคีเพราะตอนนี้พญายักษ์กาเนมีนั้นโกรธมากๆที่เพื่อนของเขาถูกฆ่าตายโดยมนุษย์แถมยังมีพวกเทวดาลงไปช่วยอีกพญายักษ์กาเนมีจึงออกมาอาละวาดอยู่บนสวรรค์สร้างความวุ่นวายปั่นป่วนไปทั่วทุกที่ท้าวทุสยันเนี่ยก็รับภารกิจนี้อย่างไม่ลังเลรีบเดินทางไปจัดการพญายักษ์ตามคำขอของพระอินทร์พร้อมกับนักรบพลทันมากมายเลยนะครับที่เข้ามาช่วยศึกในครั้งนี้ด้วยบังเกิดเป็นศึกสงครามครั้งใหญ่ระหว่างคนทันกับยักษ์ขึ้นบนสวรรค์สู้เสียงดาบที่กระทบกันดังสนั่นจนเกิดเป็นสายฟ้าฟาดมายังโลกมนุษย์นับหมื่นสายแม้การต่อสู้ครั้งนี้จะดุเดือดและรุนแรงแต่มันก็จบลงด้วยการที่พญายักษ์กาเนมีถูกธนูวิเศษของท้าวทุสยันสังหารจนตายท้าวทุสยันจึงนำความสงบสุขให้กลับคืนสู่สวรรค์ได้อีกครั้งพระอินทร์เนี่ยปลื้มปิติมากเลยนะครับรีบมอบพรให้แก่ท้าวทุสยันเพื่อแสดงการขอบคุณโดยให้พรว่าขอให้ท้าวทุสยันได้พบกับสิ่งที่กำลังตามหาอยู่ในเร็ววันนี้จากนั้นท้าวทุสยันก็ลาพระอินทร์แล้วนั่งราชรถมาตุลีกลับสู่โลกมนุษย์ไปแต่ระหว่างทางกลับนี้เองล่ะครับมาตุลีได้ขับราชรถผ่านไปยังเขาเหมกูฏคีรีของพระกัสสยปะเทพบิดรและพระนางอทิติเทพมารดรด้วยตรงนั้นเองล่ะครับท้าวทุสยันก็เกิดรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกอยากจะลงไปเที่ยวบนเขาแห่งนี้ขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลเขาจึงขอให้มาตุลีพาแวะลงไปที่เขาเหมกูฏคีรีสักแป๊บเมื่อมาถึงท้าวทุสยันก็ไปเข้าเฝ้าเทพทั้งสององค์ในท้องพระโรงซึ่งที่นั่นนะครับก็มีบริวารของเทพทั้งสองอยู่มากมายฝ่ายพระกัสสยปะเทพบิดรเองก็เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของท้าวทุสยันมาอยู่ไม่น้อยทั้งยังรับรู้ถึงคุณงามความดีของราชาผู้นี้ที่เคยช่วยเหลือชาวสวรรค์จากยักษ์ร้ายอีกด้วยพระกัสสยปะเทพบิดรจึงจะขอมอบหญิงงามให้เขาเป็นรางวัลฝ่ายท้าวทุสยันผู้ซึ่งทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไรก็กล่าวปฏิเสธไปนะครับพระกัสสยปะเทพบิดรจึงยิ้มรับโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำก่อนจะให้พระนางอทิติไปเชิญสาวงามผู้นั้นเข้ามาในท้องพระโรงปรากฏว่าหญิงงามผู้นั้นก็คือนางสกุลตลาและลูกชายวัย1 ขวบของท้าวทุสยันนั่นเองทันทีที่พวกเขาได้เจอกันทั้ง3ก็สวมกอดกันด้วยความคิดถึงพร้อมทั้งหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความดีใจ
พวกเขาเนี่ยนะครับได้พูดคุยปรับความเข้าใจกันจนเข้าใจถึงเหตุและผลทุกอย่างดีแล้ว3พ่อแม่ลูกก็พากันลาพระกัสสยปะเทพบิดรและพระนางอธิติเทพมารดรขึ้นราชรถไปกับมาตุลีเพื่อเดินทางกลับไปอยู่ด้วยกันที่นครหัสตินาปุระพร้อมกันเมื่อมาถึงท้าวทุสยันก็แต่งตั้งให้นางสกุลตลาขึ้นเป็นมเหสีเอกและแต่งตั้งให้ลูกชายของเขาขึ้นเป็นอุปราชพร้อมทั้งตั้งชื่อให้กับลูกชายว่าพระภรตราชกุมารซึ่งจะกลายมาเป็นต้นตระกูลของเหล่าตัวละครในมหาภารตะต่อไปนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับทั้ง3ก็อยู่ปกครองนครหัสตินาปุระด้วยกันอย่างมีความสุขและยาวนานตราบชั่วลูกชั่วหลานครับเรื่องราวของมหาภารตะกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเหล่าเทพถูกสาปให้ลงมาเกิดเป็นมนุษย์พระแม่คงคาจึงต้องลงมาเป็นแม่ให้กับพวกเขาเรื่องราวจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อในวันเสาร์นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องดูดีนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องส่งซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางหนึ่งแล้วล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่วันเสาร์นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย